อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่ามีชายชราคนที่เมางานการไม่ทำแค่กินแต่เหล้ากินตั้งแต่เช้าที่สุดแห่งคอนเสิร์ตที่ไม่ควรพลาดค่ะเมื่อ3ศิลปินระดับตำนานเพลงเพื่อชีวิตหงาคารวานคาราบาวและปูพงษ์สิทธิ์มารวมตัวกันเพื่ออยู่บนเวทีเดียวกันครั้งแรกในคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่แห่งปีจากภูผาถึงทะเล3ตำนานเพลงเพื่อชีวิตกับ70ปีหงาคารวานที่จะเกิดขึ้นในวันที่25สิงหาคมนี้นอกจากนี้ยังเพิ่มความพิเศษเมื่อได้3ซุปตาร์ดีว่าตัวแม่อย่างใหม่เจริญปุระคริสติน่าอากิล่าและแอมสาวรักษ์มาร่วมขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงเพื่อชีวิตในครั้งนี้ด้วยค่ะโอกาสที่แต่ละท่านจะรวมตัวกันบนเวทีเดียวกันก็อยากให้แฟนๆของทั้งพี่ปูพี่หงาแล้วก็ของคาราบาวนะครับมากันเยอะๆมันก็อย่างที่พี่หงาบอกนะก็คือไม่ง่ายที่จะมาเจอกันและครั้งนี้ก็เป็นวาระที่สำคัญด้วยนะครับอยากให้เพื่อนๆมาเราเล่นกันเต็มที่เลยครับสนุกแน่นอนก็จะเตรียมเพลงที่คิดว่าทุกคนชอบนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญคือเราคงจะมีหลายช่วงที่จะต้องเล่นร่วมเล่นด้วยกันทั้ง3วง25สิงหาคมนี้นะคะที่ Impact เมืองทองธานีนะคะตอนนี้บัตร 5,000 บาทหมดไปแล้วนะคะแต่ว่าบัตรอื่นๆยังมีหลงเหลืออยู่นะคะก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มาสนุกด้วยกันนะคะซึ่งเราไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตแบบนี้ในชีวิตเราจะมีอีกเมื่อไหร่อาจจะไม่มีอีกเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันแล้วก็มาดูตำนานเพื่อชีวิตของเราพบกับ3สาวดีว่าตัวท็อปตัวแม่ของเมืองไทยค่ะมันคงจะแซ่บน่าดูเลยค่ะส่วนด้านคุณปูพงษ์สิทธิ์นะครับก็ขอเปิดใจครั้งแรกที่หลังจากกรณีนะครับที่มีข่าวว่าตนและกาดรุมชกต่อยแฟนคลับกลางร้านข้าวต้มกลางเมืองบุรีรัมย์โดยเจ้าตัวนะครับยอมรับว่าคนในคลิปเนี่ยคือตัวเองและยินดีรับโทษตามกฎหมายครับจบแล้วก็ไปรับโทษตามกฎหมายเห็นว่าทางมีการขอถอนแจ้งความใช่คลิปนั้นก็ชัดเจนว่าผมประพฤติไม่นะครับผมประพฤติตามคลิปคือเขาเข้าใจนะว่าเป็นนักร้องนักดนตรีทำงานบริการเจอเกเรวาล่าก็เจอเกือบทุกวันแหละแต่ว่าแล้วแต่วันไหนทนไม่ทนถ้าถามว่าจะเกิดขึ้นอีกไหมอาจจะเกิดขึ้นอีกได้กวนได้แซวได้แต่อย่านานมันกดทับมันอึดอัดผมก็ดูข่าวนะคนอ่านข่าวคนอะไรก็อ่านไปเรื่อยเปื่อยไม่อ่านข่าวหน้าตบเขาได้ไหมขอโทษไหมคะไม่เจอไม่อยากรู้จักแปลว่านะวันนี้เรื่องทุกอย่างจบแล้วผมไปรับโทษตามกฎหมายจ้า